แม่น้ำบางประกงแหล่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทยอ่างลือในป่าสมบูรณ์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สถานที่ที่คิมจะมาแนะนำคุณผู้ชมให้ไปรู้จักกันนั่นก็คือร้านอาหารร้านหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะร้านอาหารร้านนี้มีชื่อว่าเรือนคำอร่อย8ริ้วอยากจะถามเธอเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่กล้าพอสิ่งที่ขอคืออยากเป็นคู่เธออยากจะบอกว่ารักแต่ว่าใจมันก็สำหรับเมนูซิกเนเจอร์นะครับของเราก็เปิดตัวด้วยน้ำพริกกะปิปลาทูนะครับเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะครับตัวน้ำพริกเนี่ยก็จะเป็นรสชาติที่โดดเด่นเพราะว่ามันปรุงรสจากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับจะมีวัตถุดิบคือเป็นกะปิกุ้งเคยมีน้ำตาลตะโนดมีมะนาวสดมีพริกขี้หนูสวนนะครับที่มันจะทำให้ตัวน้ำพริกเนี่ยมีกลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้นแล้วก็ต่อมาก็จะมีเป็นน้ำพริกตาแดงปลากระพงตัวนี้เป็นเมนูใหม่ที่เราประยุกต์ต่อยอดขึ้นมาครับผมน้ำพริกตาแดงปลากระพงนะครับเป็นเมนูที่ประยุกต์ขึ้นมาต่อจากน้ำพริกกะปิปลาทูของเราตัวนี้ก็ผักในชุดผักเนี่ยจะเป็นผัก5 สีเหมือนกันแตกต่างกันตรงเครื่องเคียงที่ลูกค้าที่มาจะได้เป็นตัวเนื้อปลากระพงแล่ชิ้นนะครับบะหมี่เกี๊ยวปูกุ้งพระอาทิตย์ครับของเราก็คือจะมีเสิร์ฟเป็นเกี๊ยว8 ตัวนะครับเป็นสลับเป็นสีเหลืองเป็นเกี๊ยวกุ้งสีขาวเป็นเกี๊ยวปูจะมีไข่ต้มนะครับอันนี้จะมีให้เลือกเป็นซอสต้มยำกับซอสหม่าล่าเกี๊ยวกุ้งมีกุ้งข้างในด้วยนะคะแบบเต็มคำเลยค่ะต้องมาลองว่ามันเป็นยังไงสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการเดินทางมาทานอาหารที่ร้านเรือนคำอร่อยนะครับหลังจากที่เดินทางมาไหว้หลวงพ่อพระพุทธโสธรเสร็จแล้วเนี่ยร้านของเราจะอยู่ขาเข้ากรุงเทพชลบุรีนะครับร้านเปิดตั้งแต่7 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับหรือว่าโทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 0993902393 ครับเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับร้านอาหารที่คิมนำมาแนะนำในวันนี้มีแต่อาหารน่ารับประทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วคิมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอให้ฉันเป็นคู่ใจอยากจะบอกว่ารักแต่ว่าใจมันไม่กล้าพอสิ่งที่อยากจะขอคือให้เธอนั้นเห็นใจ